สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ได้มาเยี่ยมบ้านมาเสริมพลังใจค่ะคุณแม่ทวีชื่นอุราผลกระทบจากการกินเหล้าที่เกิดขึ้นในครอบครัวในตัวยายกับครอบครัวยายมันมีผลกระทบอะไรกระทบหลายอย่างค่ะความกดดันลูกเอ้ยไม่มีใครช่วยพ่อแม่ทุกอย่างเลยค่ะความกระทบถึงแม่กินเหล้าอีกตอนนั้นเลิกได้กับเกือบจะ2ปีแล้วนะก็เริ่มมากินอีกกินไปกินมาพ่อแกก็ไม่สนใจแล้วทีนี้ลูกก็กินแม่ก็กินแกโกรธไม่พูดด้วยอะไรด้วยแกน้อยใจที่เมียกินเหล้าเป็นโรคตับแข็งไปหาหมอท้องใหญ่เหมือนคนท้องเลยล่ะกระดือก็ออกว่ากินเหล้าไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างนี้หยุดกินดีกว่าก็เลยหยุดทุกวันนี้ก็มีงานมีการทำตะเกียบก็แก้เหงาไปแก้เครียดก็สบายทุกวันนี้แล้วแม่มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงดูแลก็ทำงานอย่างโน้นอย่างนี้แก้ให้ลืมเหล้านะคะไม่ให้ถ้าเพื่อนผูงก็นั่งกินก็หนีออกไปขุดกระปูเอ้ยไปเหย่มดแดงก็บ้างก็ได้มาไปทั้งวันนะมาถึงเขากินอีกก็หนีเดินไปเล่นตรงโน้นตรงนี้ทำเงียบเงียบแล้วยายมีวิธีการฝากให้กับคนที่เขายังไม่เลิกแล้วคิดอยากจะเลิกค่ะยายมีฝากอยู่ว่าอย่ากินเด้อเดี๋ยวจะเป็นเหมือนฉันเกดก็เดี๋ยวจะหยุดเหมือนกันแหละหยุดได้ก็สบายเนาะมันมาอยากได้โน่นได้นี่ไม่คิดแต่เรื่องเล่าหรอกทุกวันนี้บอกเขาอย่างนี้เลิกเถอะเห็นเลิกอย่างนี้ชาวบ้านเขาก็ดีใจทุกคนนะอยากกินอีกนะอยากกินอีกนะเขาบอกกินได้ก็มีประโยชน์อะไรหรอกชาวบ้านเขาบอกนี่เอาไว้ซื้อของบอกของหวานกินขนมกินนมโน่นเขาบอกกินอีกแกตายแน่ไม่มีเพื่อนแล้วทีนี้ไปพูดทุกอย่างเลยชาวบ้านเขาก็แนะนำนี่อยากกินอีกเด้อคนนั้นก็เอาใจคนนี้ก็เอาใจก็เลยหยุดได้ทุกวันนี้อย่างกรณีของคุณแม่ทวีเนาะไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลหมอแล้วที่โรงพยาบาลก็วินิจฉัยว่าอาการเริ่มเข้าสู่ภาวะการเป็นตับแข็งแล้วสามารถที่จะเลิกได้ยาวนานที่สุดเพื่อที่ว่าตับที่มันผิดปกติไปแล้วมันจะได้เริ่มฟื้นฟูตับนะคะซึ่งตามหลักทางการแพทย์เขาก็จะบอกว่าถ้าเราพักตับได้ในระยะเวลา4เดือนขึ้นไปตับมันจะเริ่มฟื้นฟูแล้วมันก็จะเริ่มแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นถามว่าภาวะเจ็บป่วยที่เป็นอยู่มันจะอยู่ไหมมันอาจจะอยู่คงอยู่แต่มันจะไม่ได้ขยายเพิ่มมากขึ้นคันนี้ในพื้นที่ของเรา อย่างกรณีคนที่พักตับแล้วหลักการที่ทำงานร่วมกับคนดื่มในพื้นที่ก็คือเรื่องของการใช้ทฤษฎี 3 อ 2 สแล้วก็ 1 ฟ 3 อก็คือเรื่องของการส่งเสริมพฤติกรรมเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็การมีอารมณ์ที่ดีนะคะออาหารออกกำลังกายออกอารมณ์แล้วก็สุราก็คือต้องลดให้ได้อย่างจริงจัง